สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันกับวิชาวิทยาศาสตร์ป .4 นะคะวันนี้นะคะเราจะมาจำแนกสัตว์นะคะที่มีกระดูกสันหลังกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาดูความหมายของสัตว์มีกระดูกสันหลังกันก่อนค่ะสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะก็คือสัตว์ชั้นสูงนะคะเราถือว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงนะคะซึ่งสัตว์พวกนี้นะคะจะต้องมีโครงกระดูกค่ะซึ่งเราจะมีไว้เพื่ออะไรนะคะเราเอาไว้ค้ำจุนนะคะเป็นเครื่องค้ำจุนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะคงรูปร่างเอาไว้ได้นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะคนนะคะด้านขวามือของเรานะคะจะเป็นโครงกระดูกนะคะของคนนะคะสาเหตุที่คนเนี่ยมีโครงกระดูกเพราะว่าเราสามารถที่จะค้ำจุนนะคะสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทรงตัวลุกนั่งยืนนอนนะคะได้นั่นเองนะคะส่วนตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงกระดูกของแมวนะคะด้านล่างก็จะเป็นโครงกระดูกของปลานะคะอันนี้แค่ตัวอย่างนะคะแค่ให้ดูว่าถ้ามีโครงกระดูกเนี่ยสัตว์เนี่ยจะสามารถทรงตัวได้นะคะสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะเราเนี่ยจะแบ่งออกด้วยกันทั้งหมดนะคะ5ประเภทนะคะประเภทที่1นะคะก็คือสัตว์จำพวกปลาค่ะ ประเภทที่2นะคะสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็คือสัตว์ที่สามารถอาศัยอยู่ทั้งในน้ำและก็บนบกนะคะประเภทที่3ค่ะสัตว์เลื้อยคลานนะคะประเภทที่4ค่ะสัตว์ปีกนะคะก็คือสัตว์ที่มีปีกนั่นเองนะคะประเภทที่5ค่ะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะหรือสัตว์ที่ลูกเป็นตัวนั่นเองนะคะซึ่งนะคะปลานะคะสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและก็สัตว์เลื้อยคลานนะคะ3ประเภทแรกนะคะเราจะจัดว่า3ประเภทนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะสัตว์เลือดเย็นเนี่ยคืออะไรนะคะคือสัตว์ที่มีอุณหภูมิร่างกายนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมเนี่ยได้ง่ายนั่นเองนะคะต่อไปประเภทที่4กับประเภทที่5นะคะก็คือสัตว์ปีกกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเราจะจัดว่าเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะก็คือสัตว์ที่มีอุณหภูมินะคะของเลือดเนี่ยในตัวเนี่ยคงที่นะคะก็คือเลือดในตัวเนี่ยคงที่และไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยตามสภาพแวดล้อมนะคะก็คือประเภทที่1 2 3เนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะส่วนประเภทที่4ประเภทที่5นะคะก็คือเป็นสัตว์เลือดอุ่นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูสัตว์นะคะแต่ละประเภทนะคะโดยเริ่มจากประเภทที่1นะคะก็คือกลุ่มปลานั่นเองนะคะประเภทที่1กลุ่มปลานะคะปลานะคะเขาบอกว่ามันเป็นสัตว์นะคะที่หายใจนะคะโดยใช้เหงือกค่ะนี่โดยใช้เหงือกนั่นเองนะคะอะไรก็ตามนะคะที่อยู่ในน้ำนะคะจะหายใจด้วยเหงือกนั่นเองนะคะแล้วก็ปลานะคะมันจะมีครีบนะคะใช้ในการเคลื่อนไหวและก็ทรงตัวแต่ครีบของปลานะคะจะมีเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันทีละส่วนนะคะอันแรกเลยค่ะตรงนี้มันคือครีบหลังนะคะตรงนี้นะคะด้านบนเราเรียกว่าครีบหลังถัดมานะคะที่หางของมันเราเรียกว่าครีบหางนะคะถัดมาค่ะตรงนี้เลยนะคะส่วนด้านล่างนะคะตรงนี้เราเรียกว่าครีบทวารนะคะถัดมานะคะตรงกลางนะคะเราเรียกว่าครีบท้องนะคะเพราะว่ามันอยู่ตรงส่วนท้องของมันนะคะและสุดท้ายนะคะมันอยู่ตรงด้านหน้านะคะข้างๆกับเหงือกของมันเราเรียกว่าครีบอกนั่นเองนะคะเห็นไหมคะปลานะคะมีครีบเยอะมากเลยนะคะซึ่งครีบอันนี้เนี่ยจะใช้ในการเคลื่อนไหวและก็ทรงตัวของปลานั่นเองนะคะซึ่งนะคะส่วนที่มันเป็นเส้นนะคะนี่ตรงนี้เลยที่มันเป็นเส้นแบบนี้นะคะมันจะมีเอาไว้นะคะเพื่อรับความรู้สึกนะคะแล้วก็รับรู้ถึงการสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะซึ่งส่วนมากแล้วนะคะปลา
จะออกลูกเป็นไข่นะคะเน้นนะคะย้ำนะคะว่าส่วนมากนะคะส่วนใหญ่นะคะปลาจะออกลูกเป็นไข่นั่นเองนะคะแต่ก็มีส่วนน้อยนะคะที่ออกลูกเป็นตัวนะคะเช่นนะคะก็จะมีฉลามนะคะปลาหางนกยูงนะคะพวกนี้หรือว่าปลาเข็มนั่นเองนะคะจะออกลูกเป็นตัวนะคะซึ่งนะคะตัวอย่างนะคะตัวอย่างของสัตว์นะคะในประเภทนี้ก็คือปลาค่ะปลาทุกชนิดเลยนะคะปลานิลปลาตะเพียนนะคะฉลามนะคะปลากระเบนนะคะพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในพวกปลาหมดเลยนะคะแต่ที่เราเนี่ยมักจะจัดจำแนกนะคะผิดก็คือม้าน้ำค่ะม้าน้ำนะคะเราจัดให้มันอยู่ในจำพวกปลานะคะเดี๋ยวไปดูประเภทที่2กันกลุ่มที่2นะคะกลุ่มที่2คือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองนะคะในสัตว์กลุ่มนี้นะคะลักษณะสำคัญเลยก็คือเป็นสัตว์ที่วางไข่ในน้ำนั่นเองนะคะส่วนมากแล้วจะวางไข่เนี่ยในน้ำนะคะและลักษณะของตัวนะคะจะมีขาเนี่ย2คู่เลยนะคะก็คือขาส่วนหน้ากับขาส่วนหลังนะคะซึ่งเราจะเห็นว่านะคะขาหลังเนี่ยของสัตว์เนี่ยจะมีลักษณะเนี่ยที่ยาวกว่าขาหน้านะคะสาเหตุที่มันยาวกว่าขาหน้านะคะเพื่อช่วยในการกระโดดนะคะก็คือช่วยในการเคลื่อนไหวนะคะได้รวดเร็วขึ้นและก็ไกลขึ้นนั่นเองนะคะและสัตว์จำพวกนี้นะคะผิวหนังของมันเนี่ยจะบางและไม่มีเกล็ดนะคะแล้วก็จะลื่นนะคะผิวหนังของมันจะเปียกชื้นนะคะและระหว่างนิ้วเท้านะคะจะมีพังผืดนะคะเชื่อมกันอยู่นั่นเองนะคะมาดูการหายใจนะคะสัตว์สะเทินน้ำสัตว์สะเทินบกนะคะก็จะหายใจนะคะโดยใช้ทั้งเหงื่อและก็ปอดนะคะแต่นะคะตอนที่มันเป็นตัวอ่อนนะคะมันจะใช้เหงื่อโดยการหายใจนะคะเพราะว่ามันอยู่ในน้ำแต่พอมันตัวโตเต็มวัยแล้วนะคะมันจะหายใจด้วยปอดนะคะแล้วก็ผิวหนังนั่นเองนะคะตัวอย่างเช่นนะคะพวกกบนะคะเขียดปาดซาลาเมนเดอร์นะคะหรือว่าคางคกนั่นเองนะคะก็จะอยู่ในตระกูลนี้นะคะไปดูประเภทต่อไปค่ะต่อไปประเภทที่3นะคะประเภทที่3คือกลุ่มสัตว์นะคะเลื้อยคลานนั่นเองนะคะกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะลักษณะของมันเนี่ยส่วนมากแล้วนะคะสัตว์กลุ่มนี้เนี่ยส่วนมากจะดำรงชีวิตอยู่ทั้งบนดินและก็ในน้ำนะคะซึ่งมันจะวางไข่บนบกนะคะแล้วผิวหนังของมันนะคะจะมีลักษณะที่หนานะคะแล้วก็มีเกล็ดแข็งนะคะเกล็ดเนี้ยมันจะคอยปกคลุมนะคะลำตัวหรือมีกระดองเนี่ยห่อหุ้มลำตัวด้วยนะคะซึ่งการหายใจของมันนะคะในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะจะหายใจโดยการใช้ปอดนะคะก็คือใช้ปอดตลอดชีวิตเลยนะคะอันนี้ก็คือตั้งแต่เกิดนะคะจนมันตัวเต็มวัยและก็จนเสียชีวิตเนี่ยมันก็จะใช้ปอดในการหายใจตลอดชีวิตนั่นเองนะคะซึ่งสัตว์ที่มันอาศัยอยู่บนบกนะคะส่วนมากก็จะเป็นพวกกิ้งก่านะคะจิ้งเหลนจิ้งจกตุ๊กแกนะคะแย้พวกนี้ก็คือจะอาศัยอยู่บนบกแต่ถ้าเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะแล้วก็อยู่บนบกด้วยอย่างเงี้ยก็คือเช่นพวกเต่าพวกจระเข้นะคะพวกนี้นั่นเองต่อไปดูประเภทต่อไปนะคะต่อไปนะคะ
ประเภทที่4นะคะก็คือพวกกลุ่มสัตว์ปีกนั่นเองนะคะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าสัตว์ปีกสัตว์อะไรก็ตามนะคะที่มีปีกนะคะทั้งบินได้และบินไม่ได้นะคะจัดอยู่ในประเภทนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะสำคัญกันก่อนนะคะในกลุ่มนี้นะคะสัตว์ปีกเนี่ยเราจัดว่าเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะซึ่งมันจะมีขนนะคะเป็นแผงปกคลุมร่างกายนะคะซึ่งขาคู่หน้าของมันนะคะขาคู่หน้าเนี่ยมันจะพัฒนาไปเป็นปีกนะคะซึ่งปากของมันตรงนี้ค่ะนี่ปากของมันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจะงอยแหลมนะคะซึ่งใช้ในการหาอาหารนั่นเองนะคะซึ่งมันจะหายใจนะคะโดยใช้ปอดนะคะและนกนะคะนกเนี่ยจะมีถุงลมนะคะถุงลมเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะซึ่งช่วยในการหายใจและก็ระบายความร้อนนะคะและก็นกนะคะจะไม่มีกระเพาะปัสสาวะนะคะซึ่งนกจะออกลูกเป็นไข่นะคะย้ำนะคะนกจะออกลูกเป็นไข่นะคะซึ่งนกนะคะก็จะมีทั้งนกที่สามารถบินได้และนกที่บินไม่ได้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะนกที่สามารถบินได้ก็คือพวกนกชนิดต่างๆเลยค่ะก็คือพวกนกเขานกอินทรีนะคะพวกนี้เนี่ยสามารถบินได้นะคะส่วนนกที่บินไม่ได้นะคะก็เช่นนกกระเจาะเทศนะคะแพนกวินนะคะหรือว่าพวกห่านพวกนี้นะคะอันนี้ย้ำนะคะว่าอะไรก็ตามที่มีปีกนะคะทั้งบินได้และบินไม่ได้นะคะจัดอยู่ในสัตว์ปีกนะคะยกเว้นนะคะยกเว้นค้างคาวนะคะค้างคาวมีปีกก็จริงแต่ค้างคาวไม่ได้ออกลูกเป็นไข่นะคะค้างคาวออกลูกเป็นตัวเลยไม่จัดอยู่ในสัตว์จำพวกสัตว์ปีกนะคะย้ำนะคะว่าค้างคาวไม่จัดอยู่ในสัตว์ปีกนะคะจัดอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเดี๋ยวไปดูประเภทต่อไปค่ะต่อไปนะคะมาดูประเภทที่5นะคะประเภทที่5ก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะซึ่งลักษณะของกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี้นะคะจะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะซึ่งเพศเมียนะคะจะมีต่อมเนี่ยสร้างน้ำนมนะคะสำหรับเอาไว้เลี้ยงลูกอ่อนนะคะและจะหายใจโดยใช้ปอดนะคะและจะมีแขนและขาเนี่ยจะไม่เกิน2คู่นะคะจะมีต่อมเหงื่อใต้ผิวหนังแล้วก็จะมีขนเนี่ยเป็นเส้นปกคลุมตัวนะคะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยจะออกลูกเป็นตัวนะคะแต่ก็ยังมีสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันนะคะซึ่งสัตว์ที่มันออกลูกเป็นตัวนะคะก็เช่นมนุษย์นะคะช้างม้างัวนะคะลิงหมีวาฬโลมานะคะพยูนนะคะพวกนี้เนี่ยหรือว่าค้างคาวนะคะพวกนี้จะจัดว่าเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะซึ่งจะเลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองนะคะแต่สัตว์บางชนิดค่ะตรงนี้จำเอาไว้เลยนะคะสัตว์ที่มันออกลูกเป็นไข่นะคะก็คือมันจะออกลูกเป็นไข่ก่อนนะคะเช่นตุ่นปะเป็ดค่ะแล้วก็ตัวกินมดมันจะออกลูกไปเป็นไข่ก่อนถึงจะโดนฟักแล้วก็กลายไปเป็นตัวนั่นเองนะคะตรงนี้ต่อไปนะคะก็มาถึงสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูนั่นเองนะคะก็คือใบงานชิ้นนี้เลยนะคะที่คุณครูเนี่ยแจกให้นักเรียนไปนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยจะมีสัตว์นะคะอยู่ในกรอบเนี่ยเป็นชื่อสัตว์แล้วให้นักเรียนนะคะจำแนกสัตว์เนี่ยลงมานะคะว่ามันอยู่ในกลุ่มไหนเช่นตัวแรกเลยค้างคาวนะคะเพิ่งสอนไปเลยนะคะเมื่อกี้ค้างคาวเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนคะกลุ่มที่5นะคะคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเราก็เอาค้างคาวเนี่ยมาเขียนเลยนะคะด้านหลังนะคะคุณครูคิดว่าไม่ยากนะคะตรงนี้น่าจะทำกันได้นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปเนี่ยส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะจบกันไว้เพียงแค่นี้นะคะในชั่วโมงถัดไปนะคะเราจะไปเรียนกันเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจบกันไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ